คะแนนแน่นอนแกรนด์สตอรี่ อย่าลืมกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งตรงนี้ สวัสดีครับ แกรนด์ครับ พี่ต่ายค่ะ ลุงครับ วันนี้ DIY ของเล่นแสนสนุกของเราคือ สบายกัน ปืนปากกาสายลับนี่โดยเดี๋ยววันนี้เราจะใช้ลูกกระสุนก็คือบีบีกันในการเล่น เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันก่อนเลย
นแล้วใช่ไหมคะ งั้นมาเล่นกันเลย เราจะพากันยิงคนละ5 รอบนะครับพี่ตายยิ่งกว่าน้องแกนอีกไม่ล้ม เย้ใช่ เดี๋ยวยิงกว่านี้เลยเปรี้ยวไม่โดน ได้10 คะแนนเอาเลย เอ๊ะอันนี้รอบที่เท่าไหร่เนี่ย ยิง หัวทำไมมันชอบรอดอ่ะ โอ้โหไปเลย พี่ตูน ไม่ถึงความใกล้เคียง ตาสุดท้ายแล้วนะ โอ้ ไม่มีคะแนนแน่นอน โอ้ย 1 คะแนน โอ้ทำไมมันไม่ตูน2 อันล้อขนาดได้นี่ก็คือพี่ตายอะไรนั่งกันหมดเลย สำหรับอันนี้นะ ถึงจะอันเล็กแต่ว่ามันยิงแรงมาก ใช่สนุกมาก ทำง่ายแล้วก็พกง่ายด้วย ๆ ใช่ เพื่อนๆเนี่ยต้องลองไปทำกันเลย ถูกต้องห้ามพลาด เพราะว่ามันก็ทำง่าย อุปกรณ์ก็ แถ ไม่ ม ได้เย ยัง อะ ส มากมายอะไร นุก ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย